กดติดตามแล้วกดกระดิ่งตรงนี้สวัสดีครับวันนี้ด้วยของเล่นสนุกของเราคือเครื่องบินกระดาษ The Hammerhead หรือหัวคอนเหมือนฉลามหัวคอนเลยเนาะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันก่อนเลย
มาลองร่อนกันดูเลยว่าจะเป็นยังไงโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ลำนี้ก็สุดยอดมากๆครับเพื่อนๆก็ลองไปครับเล่นกันดู แนะนำเลยนะครับ Okay. แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊งกุ๊กกิ๊งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย